แทมตรงนี้นะคะเป็นลานกว้างเป็นลานอเนกประสงค์ค่ะสามารถจอดรถบริเวณนี้ได้หรือจะปิ้งย่างก็ได้เช่นกันเพราะมีเตาปิ้งย่างพร้อมกับถ่านให้ตรงนี้ค่ะมีโต๊ะให้นะคะนั่งตามจำนวนคนนั่งปิ้งย่างทานอาหารกันตรงนี้ฝั่งซ้ายมือของสาค่ะเป็นห้องนอน3ห้องแต่ยังไม่พาเข้าไปดูค่ะเราไปดูด้านหลังกันก่อนตรงนั้นเป็นห้องครัวนะคะห้องกระจกแบบนี้คือห้องคาราโอเกะนั่นเองด้านในนะมีให้ร้องคาราโอเกะไม่พอมีโต๊ะพูลอีกด้วยและตรงนี้ค่ะไฮไลท์ของเขาโอ้โหเป็นไงสระว่ายน้ำกลางแจ้งเลยเป็นระบบเกลือด้วยขนาดของเขานะคะคือ8 คูณ 4 เมตรค่ะและมีสไลเดอร์ส่วนตัวแบบนี้เปิดน้ำให้ไหลเองได้เปิดไฟได้ยามค่ำคืนไม่เปลี่ยวนะคะโอ้โหเป็นไงฟินปะล่ะอันนี้คือสระว่ายน้ำของเขานะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องนอนแล้วก็ห้องคาราโอเกะกันค่ะ